สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมกฤษ ไทยคีรูนอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือวัดอนุภาคนะครับหรือวัดฝุ่น particle counter เป็น EP ที่2วันนี้จะมาพูดรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหนึ่งในเรื่องของมาตรฐานของเครื่องนะครับเครื่องนี้นะครับจะถูกผลิตโดยผู้ผลิตที่มีการสร้างให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ISO 14644-3นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดที่จะวัดอนุภาคได้ในขนาดที่เล็กนะครับตั้งแต่ 0.1 ไมครอนไปจนถึง 10 ไมครอนนะครับและก็เกณฑ์ต่างๆที่จะถูกกำหนดโดย ISO นะครับผู้ผลิตจะต้องสร้างเครื่องออกมาให้สอดคล้องนะครับตามที่มาตรฐานกำหนดรวมถึงค่าความแม่นยำนะครับ accuracy ต่างๆก็ต้องได้ตามมาตรฐาน